สวัสดีค่ะพบกับ 2J Handmade Knitting และโครเชต์กันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาถักสายคล้องแมสห้อยคอกันนะคะโดยอันนี้จะใช้เฉพาะไหมพรมหรือไหมคอตตอนเท่านั้นนะคะในการทำอุปกรณ์ที่ใช้ถักนะคะก็จะมีไหมคอตตอนเข็มโครเชต์เบอร์ 5/0 สายวัดแล้วก็กรรไกรนะคะถักโซ่4แล้วก็เลื่อนห่วงนะคะหลังจากนั้นทำโซ่2ถักที2 ครั้งนะคะแทงลงไปตรงกลางนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่2แทงลงไปตรงกลางแล้วก็เลื่อนห่วงนะคะโซ่2ที2 ครั้งดึงขึ้นมานะคะยังไม่ปลดให้เหลือ2 ห่วงแล้วก็ปลดให้เหลือ1 ห่วงนะคะแล้วก็โซ่2แทงลงไปตรงกลางนะคะแล้วก็เลื่อนห่วงทำอย่างนี้จนได้ดอกไม้เป็น5 กลีบนะคะหลังจากเราถักได้ดอกไม้5 กลีบแล้วนะคะต่อมาเราก็จะถักโซ่10นะคะโซ่10แล้วเราจะมาร์กไว้นะคะหลังจากนั้นทำโซ่6นะคะพัน4 ครั้ง1 2 3 4 ครั้งนะคะแทงตรงที่จุดที่เรามาร์กไว้นะคะแล้วก็ปลดทีละ2 ห่วง
อันนี้เราจะได้ช่องสำหรับใส่ดอกไม้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่จนได้ความยาวประมาณ58 เซนนะคะหลังจากได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาร์กจุดไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่6นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม4 ครั้งนะคะ1 2 3 4แทงลงมาที่จุดมาร์กนะคะหลังจากนั้นปลดทีละ2 ห่วงนะคะหลังจากนั้นถักโซ่10นะคะถักโซ่10แล้วมาร์กไว้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่4แล้วก็มาเลื่อนห่วงตรงที่มาร์กไว้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่2นะคะถักทีดึงขึ้นมานะคะแต่ว่าไม่ปลด1 2หลังจากนั้นปลดให้เหลือ2 ห่วงนะคะปลดให้เหลือ1แล้วก็ถักโซ่2แล้วก็เลื่อนห่วงแทงลงไปตรงกลางนะคะแล้วก็เลื่อนห่วงถักโซ่2ถักทีดึงขึ้นมานะคะทำ2 ครั้งปลดให้เหลือ2 ห่วงปลดให้เหลือ1ถักโซ่2นะคะแล้วก็เลื่อนห่วงแทงลงไปตรงกลางนะคะเลื่อนห่วงทำเหมือนเดิมนะคะให้ได้5 กลีบอันนี้เป็นกลีบที่5นะคะถักโซ่2แล้วก็แทงลงแล้วก็เลื่อนห่วงนะคะหลังจากนั้นก็จบชิ้นงานนะคะอันนี้เราก็เก็บไหมสอดไปนะคะแล้วก็มาจัดกลีบให้สวยงามนะคะ